สวัสดีค่ะนี่เป็นคลิปแรกของเบลนะคะคอท็อปิกสำหรับทุกคนในวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ Novel Coronavirus ใช่ไหมคะดังนั้นเบลเลยจึงทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Novel Coronavirus ได้มากยิ่งขึ้นค่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีไหมคะ Novel Coronavirus มันคืออะไรกันแน่ ทำไมเราถึงเรียกมันว่า Novel Coronavirus อันที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกของไวรัสชนิดหนึ่งเท่านั้นเชื่อหรือไม่คะว่าในโลกใบนี้มันมีไวรัสหลากหลายสายพันธุ์มากมายและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบไวรัสเหล่านี้ตามโครงสร้างโมเลกุลของพวกมันเพื่อให้จำแนกชนิดออกจากกันได้เพื่อให้เข้าใจกันง่ายขึ้นเราลองมาเปรียบเทียบไวรัสกับแคนิสหรือที่เรียกกันว่าสุนัขหมาป่านั่นเองนะคะในสายพันธุ์สุนัขหมาป่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวอย่างเช่น wolves coyotes hyenas หรือ dogs ก็คือสุนัขนั่นเองถูกไหมคะในสายพันธุ์สุนัขก็จะแบ่งเป็นย่อยๆอีกเช่น golden retriever german shepherd bulldog หรือ pomeranian ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันใช่ไหมคะแล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายในมุมมองของไวรัสก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะในไวรัสเองเนี่ยก็มีทั้ง herpes philo Toga, Flavi, Delta แล้วก็ Corona แล้วก็อื่นๆอีกมากมายถูกไหมคะดังนั้นเนี่ย Novel Coronavirus ก็คือชนิดสายพันธุ์ของ Corona นั่นเองมันก็เหมือนกับการที่ Pomeranian เนี่ยเป็นชนิดสายพันธุ์ของสุนัขนั่นเองค่ะหลายคนอาจคิดว่า Coronavirus เพิ่งค้นพบได้เมื่อไม่นานที่ประเทศจีนนั้นไม่เป็นความจริงเลยค่ะเพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ Coronavirus แม้กระทั่งในปีพ.ศ. 2500 เช่นเชื้อ 299E หรือ OC43 นะคะในปีพ.ศ. 2546 หลายคนอาจจำได้นะคะว่าตอนนั้นเกิดโรคซาร์สขึ้นองค์กรอนามัยโลกได้ออกมาประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 8,096 คนและในกลุ่มผู้ติดเชื้อนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 774 คนนะคะเลยคิดเป็นอัตราของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 9.6% ส่วนในปีพ.ศ. 2555 ก็มีโรคเมอร์สเกิดขึ้นองค์กรอนามัยโลกก็ได้ออกมาประกาศอีกว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 2,494 คนนะคะหรือมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 858 คนหรือคิดเป็นอัตราของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 35% และในวันนี้เป็นวันที่เบลอัดวิดีโอนะคะก็คือเป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 นั่นเองนะคะก็คือเป็นโรค Novel Coronavirus นะคะองค์กรอนามัยโลกก็ได้ออกมาประกาศอีกว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้นะคะ725 คนและมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 35,000 คนนะคะหรือคิดเป็นอัตราของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 2% ค่ะไวรัสมันมาจากไหนกันแน่ทำไมมันถึงขยายสายพันธุ์ได้รวดเร็วขนาดนี้ทำให้ผู้คนล้มป่วยหรือเสียชีวิตลงได้นะคะเรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะถ้าเราลองมองย้อนเปรียบเทียบไปดูพันธุ์สุนัขที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหลายคนอาจคิดว่าสายพันธุ์ของสุนัขทุกประเภทเนี่ยล้วนมีมาตั้งแต่ยุคสมัยดึกดำบรรพ์แล้วใช่ไหมคะแต่มันไม่เป็นความจริงเลยค่ะเพราะมนุษย์เรานะคะทำการผสมพันธุ์มันขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นชิวาว่า Greyhound หรือ Saint Bernard เป็นต้นนะคะการผสมพันธุ์เนี่ยก็จะทำจนกว่าที่จะได้ลักษณะพึงพอใจนะคะเช่นจมูกโด่งจมูกแบนรูปร่างเล็กรูปร่างใหญ่เป็นต้นนะคะซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีมาโดยธรรมชาติแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะอันที่จริงแล้วนะคะกระบวนการขยายสายพันธุ์ของไวรัสก็เหมือนกับสุนัขเลยค่ะตรงที่ว่ามันสามารถกลายและขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวของมันเองนะคะแต่ไวรัสเนี่ยจะไม่สามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้เลยนะคะถ้าไม่มีโฮสต์เซลล์นั่นก็คือพืชสัตว์หรือแม้กระทั่งแบคทีเรียนะคะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อการเจริญเติบโตของไวรัสนะคะแต่มันยากมากๆเลยนะคะที่จะทำให้ไวรัสเข้าสู่โฮสต์เซลล์ได้เพราะมันต้องต่อสู้กับระบบภูมิคุ้มกันของโฮสต์เซลล์ให้ได้นั่นเองนะคะก็เหมือนกับว่ามันต้องมีกุญแจที่เหมาะสมเพื่อมาเปิดประตูล็อกที่ซับซ้อนให้ได้นั่นเองค่ะการติดต่อเชื้อไวรัสจากสัตว์สู่มนุษย์นะคะสัตว์ที่ป่วยจากเชื้อไวรัสเนี่ยจะไม่สามารถติดต่อมาสู่มนุษย์ได้เลยนะคะแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยก็เป็นไปได้ค่ะแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะคะที่จะมีการติดเชื้อไวรัสจากสัตว์สู่มนุษย์นะคะนั่นก็หมายความว่ามันได้ผ่านการกลายพันธุ์มาหลายรอบแล้วนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น SARS MERS หรือ Corona ที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะจากที่ได้เล่าไปเบื้องต้นแล้วทุกคนคงพอทราบแล้วว่าไวรัสนั้นมาจากไหนนะคะติดต่อสู่คนได้อย่างไรงั้นเรามาคุยกันต่อเรื่องของการค้นพบ Novel Coronavirus กันค่ะมีผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มนะคะออกมาเปิดเผยว่าได้พบมาจากค้างคาวค่ะบางกลุ่มก็ออกมาเปิดเผยว่าพบมาจากงูในตลาดซีฟู้ดเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนค่ะแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มนะคะที่ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าพบเชื้อแค่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับนกเท่านั้นค่ะจ
จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังไม่มีผู้ใดทราบแน่นอนนะคะว่าเกิดการติดเชื้อไวรัสนี้ได้อย่างไรกันแน่ค่ะในความเป็นจริงตอนนี้เชื้อ Novel Coronavirus นั้นมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแล้วใช่ไหมคะเพราะเรื่องที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือมันได้ติดต่อมาสู่มนุษย์แล้วผ่านทางเดินระบบหายใจนั่นเองค่ะ The Lancet Journal ได้กล่าวถึงอาการของผู้ที่ติดเชื้อมีดังนี้นะคะไข้ไอเจ็บคอปวดตามร่างกายมึนงงแล้วก็ปวดหัวร่วมด้วยค่ะหากด้านใดมีอาการดังกล่าวและเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศจีนนะคะควรรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะเพราะมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อได้นะคะและอาจทำให้ผู้อื่นติดเชื้อตามไปด้วยนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะส่วนการติดเชื้อเนี่ยเชื้อจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-14 วันนะคะก่อนที่จะมีอาการดังกล่าวตามมาดังนั้นเนี่ยควรที่จะรีบระมัดระวังเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกัน Novel Coronavirus ได้ค่ะแต่ในบางกรณีเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราก็สามารถเอาชนะ Novel Coronavirus ได้โดยไม่ต้องพึ่งยารักษาค่ะ Novel Coronavirus นะคะสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้นะคะส่วนผู้ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการก็สามารถทำให้ผู้อื่นเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ New England Journal of Medicine ได้ออกมาพูดว่าผู้ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการสามารถทำให้ผู้อื่นติดเชื้อได้นะคะแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะส่วนองค์กรอนามัยโลกเนี่ยก็ออกมายอมรับนะคะว่าเป็นไปได้แต่เปอร์เซ็นต์นั้นน้อยมากเลยที่จะมีผู้ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการแล้วทำให้ผู้อื่นติดเชื้อได้นะคะตอนนี้เนี่ย Novel Coronavirus เนี่ยมี R0 score นะคะนั่นก็คือถ้ามีผู้ติดเชื้อ1คนนะคะก็สามารถแพร่เชื้อให้ 1.4 ถึง 2.5 นั่นก็คือโดยเฉลี่ย2คนนั่นเองค่ะในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ดร. Anthony Fauci ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพแห่งชาติหรือ Director of National Institutes of Health ได้ออกมาพูดคุยกับสำนักงานข่าว CNBC ไว้ว่าโดยประมาณ 25% ของผู้ติดเชื้อนั้นคือผู้ป่วยที่มีโรคร้ายแรงดั้งเดิมอยู่แล้วหรือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเช่นการช่วยเหลือในเรื่องของออกซิเจนผ่านทางเดินระบบหายใจเป็นต้นค่ะนั่นก็หมายความว่าผู้ป่วยที่มีโรคร้ายแรงดั้งเดิมอยู่แล้วยิ่งมาติดเชื้อ Novel Coronavirus เพิ่มเข้าไปอีกนั้นหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็มีโอกาสสูงมากนะคะที่จะเสียชีวิตลงได้จริงๆแล้วเรายังไม่สามารถระบุตัวเลขที่แน่ชัดได้ว่าอัตราของผู้ที่เสียชีวิตจาก Novel Coronavirus นั้นมีอยู่มากน้อยเพียงใดนะคะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีผู้ที่ติดเชื้อแล้วหายเองได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะแล้วผู้ที่ยังไม่แสดงอาการออกมีอีกมากน้อยเพียงใดนะคะส่วนอัตราการเสียชีวิตจาก Coronavirus ชนิดอื่นๆเช่น SARS หรือ MERS นั้นสูงกว่า Novel Coronavirus นะคะโดยเฉพาะ MERS ส่วน Coronavirus ตัวอื่นๆนั้นค่อนข้างต่ำค่ะเราควรทำอย่างไรถึงจะลดการแพร่เชื้อของไวรัสนี้ได้องค์กรอนามัยโลกได้ออกมาแนะนำไว้ว่าควรล้างมือกับสบู่อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ปิดจมูกเวลาจามเช่นอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็ไม่ควรอยู่ใกล้กับสัตว์ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะแล้วควรล้างมือทุกครั้งหลังจากมีการสัมผัสกับสัตว์นะคะแล้วก็ควรปรุงอาหารให้สุกค่ะโดยเฉพาะอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์นะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทุกๆท่านนะคะที่กำลังทำงานอย่างหนักและช่วยกันต่อสู้กับ Novel Coronavirus ตัวนี้นะคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็มีทีมแพทย์คนไทยที่สามารถทำการรักษา Novel Coronavirus นั้นได้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ขอเอาใจช่วยให้มีวัคซีนป้องกัน Novel Coronavirus ไวๆนะคะและสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนป้องกันและระวังกันแต่ว่าไม่ต้องตื่นตกใจไปนะคะเพราะบางสิ่งบางอย่างที่สื่อนำเสนอนั้นอาจไม่ใช่ความจริง 100% รู้หรือไม่คะว่าตอนนี้ในประเทศอเมริกามีผู้ติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ประมาณ19 ล้านคนนะคะแล้วก็มีผู้ที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลอีก 180,000 คนค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกประมาณ 10,000 คนแต่ก็ไม่มีข่าวใดนำเสนอเป็นฮอตไลน์หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซตอะลามติดตามกันด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วก็จะเอาคลิปดีๆมาฝากทุกๆคนอีกนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย